สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะวันหยุดแบบนี้เรามาชวนทำน้ำยาล้างจานสูตรประหยัดนะคะและสูตรรักโรคกันนะคะเอาไปทำน้ำยาล้างกระจกได้นะคะเรามาเริ่มทำน้ำยาสูตรนี้กันเลยดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะซึ่งในคลิปนี้นุกบอกแหล่งที่ซื้อวัตถุดิบทั้งหมดค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยจ้าเราก็จะใช้มะนาวนะคะโดยประมาณนะคะ15ลูกถึง20ลูกนะคะหลังจากนั้นก็จะหั่นเลยนะคะหั่นเสร็จนะคะออกเอาไปต้มกับน้ำนะคะประมาณ3ลิตรนะคะหลังจากนั้นไปตั้งไฟกันค่ะเราก็มาเตรียมN70กันเลยค่ะนะคะประมาณ200 กรัมนะคะแกงอยู่ไหนวะใส่เกลือแกงลงไปนะคะเกลือก็เกลือที่เราใช้บริโภคทั่วไปนี่แหละค่ะมันจะเป็นก้อนใหญ่ๆนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะเราคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเกลือจะค่อยๆละลายนะคะแล้วก็ N70 จะมีลักษณะเป็นสีอย่างนี้ขึ้นนะคะพอ N70 นะคะมีลักษณะเป็นอย่างนี้แล้วนะคะเราจะใช้นะคะในส่วนของน้ำมะนาวที่เราต้มเมื่อกี้นะคะลงไปค่ะมะนาวจะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะนี่นะคะแต่เราแล้วมันจะเหลือเปลือกเราเอาไปปั่นค่ะและค่อยๆใส่ลงไปนะคะแล้วก็คนนะคะไปทางเดียวกันนะคะใส่จนหมดนะเราจะกรองลงไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะคนนะคะเป็นทางเดียวกันนะคะการคนนะคะจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะใครมีสว่านตีได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้นะคะและตามด้วยสีนะคะตกแต่งนิดนึงนะคะและก็กลิ่นมะนาวจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะและบรรจุขวดอย่างนี้นะคะเราก็จะได้นะคะน้ำยาล้างจานสำหรับเปลือกมะนาวสูตรเข้มข้นถนอมมือจานสะอาดมือค่ะวิธีใช้หลังจากที่เราทำไว้นะคะเราสามารถเก็บได้ถึง6เดือนนะคะสำหรับถ้าใช้ล้างกระจกนะคะเช็ดกระจกนะคะให้ผสมนะคะน้ำยาล้างจานประมาณช้อนชานะคะกับน้ำ1ลิตรนะคะผสมแล้วนำไปเช็ดกระจกตามปกตินะคะและที่สำคัญนะคะสูตรนี้นะคะช่วยกำจัดเปลือกมะนาวที่เราเหลือไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะคะไปทำประโยชน์กันค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะกับน้ำยาล้างจานสูตรขจัดคราบมันคูณ2ค่ะและกระจกได้ค่ะ